วัสดีครับคุณผู้ชมเรามาร่วมเปิดโลกทัศน์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ๆกับสุขภาพในด้านการแพทย์ทางเลือกด้วยกันเพราะนี่คือรายการ Discovery Health Tips ช่วง Health Discovery คุณผู้ชมครับสำหรับตอนที่ผ่านมาอาจารย์เปิ่นก็ได้บอกถึงที่มาของศาสตร์การรักษาที่เรียกว่าไคโรแพคติกซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์การรักษาที่ว่าด้วยเรื่องของการจัดกระดูกเพื่อคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ป่วยและถือว่าเป็นอีกทางเลือกของการรักษาโดยการไม่ใช้ยานะครับและในวันนี้จะมีสาระดีๆอะไรมาพูดคุยกันก็ต้องไปชม VTR กันก่อนครับในวันนี้อาจารย์เปิ่นก็นำเอาความรู้ในการจัดกระดูกเพื่อฟื้นฟูระบบสัญญาณประสาทให้กลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการรักษาที่น่าสนใจนะครับแต่การรักษาแบบไคโรแพคติกนั้นจะสามารถฟื้นฟูระบบสัญญาณประสาทให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมได้อย่างไรต้องรอติดตามในรายการของเรา Health Tips กลับมาแล้วคุณผู้ชมครับตลอด2 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดคุยกันแบบเจาะลึกถึงเรื่องราวขององค์ความรู้ทางการแพทย์ตัวหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่ามันเป็นเรื่องใหม่ของสังคมไทยไหมมันก็ไม่ใหม่นะแต่ที่อยากจะบอกให้คุณผู้ชมได้ทราบก็คือมันเป็นองค์ความรู้ที่มีมานานมากแล้วในต่างประเทศแล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่รวบรวมเอาศาสตร์หลายๆศาสตร์เข้ามาไว้ด้วยกันเป็นองค์ความรู้ที่จริงๆถ้าเรามองแบบหลักศาสนาพุทธเรื่องของกายเรื่องของจิตองค์ความรู้นี้ก็มีการพูดถึงเรื่องของกายเรื่องของจิตเหมือนกันองค์ความรู้ที่ว่านั้นก็คือเรื่องของศาสตร์ที่เราเรียกกันว่าไคโรแพคติกนั่นเองและแน่นอนฮะวิทยากรประจำสัปดาห์ของเรานั่งอยู่กับเราตรงนี้ละเราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องขององค์ความรู้ที่เกี่ยวกับไคโรแพคติกกันอาจารย์เปิ่นฮะอาจารย์เสถียรสว่างโลกนั่นเองสวัสดีครับสวัสดีครับแหม2 วันวันนี้เราคุยกันสนุกสนานเฮฮาเลยนะในเรื่องของไคโรแพคติกเราเริ่มต้นคุยกันตั้งแต่เรื่องของความเป็นมาความเป็นอยู่ของไคโรแพคติกเราได้ทราบกันแล้วว่าโอเคแกนกลางที่แท้จริงของไคโรแพคติกจริงๆแล้วก็คือเรื่องของศาสตร์แห่งการจัดระบบการส่งสัญญาณของร่างกายจัดระบบการส่งสัญญาณประสาทซึ่งแน่นอนระบบส่งสัญญาณประสาทของร่างกายคอของเราก็คือกระดูกสันหลังนั่นเองโดยมาจากพื้นฐานของแนวคิดที่ว่าถ้าเราสามารถที่จะจัดกระบวนการการส่งสัญญาณให้สมบูรณ์ได้เนี่ยเราก็สามารถคืนคุณภาพชีวิตที่ดีให้ได้โดยการจัดการที่ต้นเหตุของปัญหาตรงนี้เนี่ยแน่นอนเราก็จะพบว่าไคโรแพคติกเนี่ยเป็นองค์ความรู้ที่เหมือนกับองค์ความรู้ทางด้านการแพทย์ทางเลือกอีกหลายๆองค์ความรู้คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุถูกไหมฮะคำถามมีอยู่ว่าการแพทย์ทางเลือกตัวอื่นก็พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุในแง่ของการแพทย์ทางเลือกตัวอื่นก็พูดถึงเรื่องของการป้องกันก่อนการเกิดภาวะความเจ็บป่วยแล้วไคโรแพคติกล่ะฮะวิธีการของไคโรแพคติกเนี่ยการป้องกันการเกิดปัญหาหรือการแก้ไขปัญหาหลังจากปัญหามันเกิดแล้วที่ต้นเหตุเนี่ยเราทำยังไงก็อันเดิมย้อนมาที่เดิมคือสัญญาณประสาทใช่ไหมจากสมองลงมาถึงส่วนต่างๆร่างกายทำยังไงให้สัญญาณประสาทโฟล์ได้100%นะครับนั่นคือจุดประสงค์หลักของการจัดกระดูกเพื่อให้คอกระดูกลดการกระเทือนหรือกดทับเส้นประสาทแค่นั้นเองนั่นคือจุดประสงค์หลักแล้วก็มาดูว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาสุขภาพอย่างอื่นล่ะใช่ไหมไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเรื่องของการป้องกันอีกล่ะใช่ไหมก็ดูย้อนมาถ้าทุกอย่างมีการทำงานที่ถูกต้องมันก็คงไม่มีอะไรผิดแค่นั้นเองใช่ไหมร่างกายมนุษย์เราก็เหมือนกันถ้าทุกอย่างถูกต้องก็คงไม่มีอะไรผิดปกติลักษณะเดียวกันถ้าเกิดมีอาการออกมาแล้วเนี่ยแสดงมีการทำงานที่บกพร่องหรือผิดพลาดในร่างกายเราต้องมองย้อนกลับมาที่ร่างกายเราก่อนว่าเฮ้ยทำไมปวดหัวทำไมปวดหลังทำไมกล้ามเนื้อตากระตุกทำไมมีเสียงดังในหูทำไมเวียนหัวบ้านหมุนสาเหตุมาจากอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งคำถามอยู่ตรงนี้นะปัจจุบันเนี่ยนะคนไข้ผมมันจะมีอาการลักษณะอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็ไปทุรนทุรายเวียนไปรักษาสารพัดไม่ได้คำตอบนั่นหมายความว่าคือการวินิจฉัยที่ถูกต้องก็จริงองค์ความรู้ที่มากมายหลากหลายก็จริงแต่ช่วยชาวบ้านไม่ได้มันก็ไม่ได้มีความหมายจริงไหมเวลาไปออกบูธนะผมก็จะ
เล่นกับคนไข้ขำๆมันไม่ให้เขาเครียดด้วยว่าวิธีการรักษาฟังดูมันน่ากลัวเนาะจัดกระดูกโอ้โหไม่ใช่เรื่องธรรมดาบอกว่าเอางี้ หัก คุณ แข้ง มี หักขาใช่หรือเปล่าเนี่ย คุณ ดัด มี กระดูกเนี่ย อาการอะไรบอกปวดคอปวดร้าวลงแขนบางคนนะผมบอกเอางี้ไหมลองเอาสตางค์วางไว้ 1,000 บาทนะถ้าภายใน1 นาทีนะผมทำให้คุณหายไม่ได้เก็บสตางค์แล้วกลับบ้านไปเลยผมก็กล้าท้ากับคนไข้ทุกคนที่มาหาเหมือนกันว่า ลองดูไหมอ่ะเป็นมา5 ปี 10 ปีที่คุณไปรักษาอะไรกันมาแล้วจากความเชื่อของคุณหมอโน้นหมอนี้แพทย์โน้นแพทย์นี้โอ้โหอาจารย์ที่เชี่ยวชาญทั้งหลายนะแต่คุณก็ยังมาหาผมแสดงว่าคุณไม่หายใช่ไหมพอมาถึงผมปั๊บเนี่ยผมว่าลองอย่างนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้คุณเข้าใจไงว่าไคโรแพคติกมันคืออะไรวิธีที่ดีที่สุดก็คือลองปฏิบัติดูลองรักษาดูเพราะว่าถ้าไม่ดีขึ้นภายใน5 นาทีเมื่อคุณจะเป็น5 ปี 10 ปีนะ5 นาทีที่ผมทำงานแล้วถ้าคุณไม่ดีขึ้นก็ไม่ต้องทำต่อจบแค่นั้นเองไม่ต้องมาแล้ว แต่ทีนี้ผมมี1 คำถามคุณผู้ชมถามมาคุณผู้ชมบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอีฉันไม่รู้ว่าอีฉันเนี่ยเป็นอะไรอ่ะอีฉันจะไปพบแพทย์ไคโรแพคติกยังไงอ่ะโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่มีปัญหาสุขภาพที่มาพบแพทย์ไคโรแพคติกเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะมาเนี่ยมีปัญหาเรื่องอะไรฮะเอาเริ่มจากเอาเยอะๆก่อนนะที่มาเยอะปวดทั้งหลายแหละปวดหลังปวดหัวไมเกรนปวดไหล่ปวดคอออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายแหละลักษณะอย่างเงี้ยเยอะมากทุกวันผมเจอทุกวันครับเวียนหัวบ้านหมุนอะไรลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้คืออันที่เราเจอบ่อยๆทุกวันแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่พูดถึงอันที่เจอบ่อยๆอันที่แบบว่าลงลึกไปอีกดีฟลงไปอีกลึกลงไปอีกเนี่ยมีภาวะแบบไหนที่มาพบแพทย์ไคโรแพคติกผู้ชายเริ่มวัยกลางคน50 กว่ามากระซิบถามผมอาจารย์ผมไม่ค่อยมีแล้ว power ตรงนั้นนะปัญหาสมรรถภาพทางเพศถูกต้องเขาบอกว่าช่วยเขาได้ไหมรักษาได้ไหมผมบอกผมไม่รู้กับการทำงานของผมเนี่ยผมดูแก้ที่สาเหตุของกระดูกสันหลังที่ไปรบกวนการทำงานของสัญญาณประสาทแต่อาการที่เปลี่ยนไปเป็นปกติเนี่ยผมตอบให้แทนคุณไม่ได้คุณน่าจะเป็นคนบอกผมลองรักษาดูครับแล้วหลังจากนั้นเขาก็แฮปปี้นะเมื่อวานนี้นะหลังจากรักษาไปแล้วนะ10 กว่าปีผมไม่มีความรู้สึกเลยนะแต่เมื่อคืนมันมาฮะเอาแบบเมื่อวานเลยนะเขาบอกผมอย่างนี้ผมไม่รู้ไอ้ธรรมชาติมันจะตอบสนองไปลักษณะไหนผมไม่ค่อยได้สนใจตรงนั้นผมสนใจว่าปัญหาของคุณที่เป็นอยู่ไอ้สัญญาณประสาทที่คุณมีปัญหาอยู่เนี่ยผมจะแก้ให้คุณแบบไหนถ้ามันตอบสนองไปในทางที่ถูกต้องคุณก็มีสุขภาพที่ดีในระยะยาวก็เหมือนที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปเมื่อกี้นี่แหละว่าสิ่งที่เราทำก็คือการจัดระบบการส่งสัญญาณประสาทถูกต้องเลยใช่ไหมครับสิ่งที่เราทำคือเราทำให้ระบบกลางทางสมบูรณ์แบบว่างั้นโอเคเรื่องที่เราพูดถึงกันไปแล้วว่าเป็นปัญหาที่คุณผู้ชมมาพบกับแพทย์ไคโรแพคติกก็คือปัญหาเรื่องของการปวดหลังปวดคอใช่ไหมฮะเมื่อกี้ที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วเนี่ยผมจะมีอาการปวดคอเลยต้องคอยก้มๆอย่างนี้เดี๋ยวเราได้ลองกันแน่ๆอันที่2ก็คือเรื่องปัญหาสมรรถภาพทางเพศแล้วมีเรื่องอะไรอีกไหมฮะเวียนหัวปวดหัวบ้านหมุนหาคำตอบไม่ได้น้ำหล่อเลี้ยงในหูไม่เท่ากันหินปูนหลุดในหูหัวอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกคุณที่เขาวินิจฉัยคุณถ้ามันถูกต้องจริงคุณคงหายไปแล้วแหละถ้ายังติดอยู่กับความเชื่อเดิมๆแล้วทำให้คุณไม่หายคุณก็อย่าไปเสียเวลาเลยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งว่างั้นเดี๋ยวในช่วงต่อไปคุณผู้ช มฮะเราจะมาช่วงที่3รายการ Discovery Health Tips คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการใช้ไคโรแพคติกในการบำบัดคุณภาพชีวิตที่มันไม่ดีให้กลับมาดีขึ้นเราบอกไปแล้วว่าแน่นอนเรื่องหนึ่งที่มีการพูดถึงกันอย่างแพร่หลายเลยก็คือเรื่องของอาการปวดเอาเรื่องของการปวดกันก่อนความเกี่ยวข้องของการปวดในร่างกายมนุษย์กับกระดูกสันหลังเนี่ยมันมีความเกี่ยวกันยังไงผมมีอันนี้ให้คุณผู้ชมดูด้วยอันนี้มีรูปของกระดูกสันหลังให้ดูครับปวดเป็นสัญญาณรับรู้ของร่างกายนะเป็นสัญญาณประสาทที่อยู่ในสมองครับใช่ไหมเหมือนกับทุกส่วนนั่นแหละความรู้สึกปวดเนี่ยมันมาจากสมองแต่เรารู้สึกปวดที่มือหรือปวดที่ไหล่ปวดที่คอปวดตรงไหนก็แล้วแต่ศูนย์รวมของอาการปวดอยู่ในสมองเราอยู่ในหัวเรานะฉะนั้นอาการปวดก็คือความรู้สึกผิดปกติในร่างกายเราที่ธรรมชาติของร่างกายเราพยายามจะสื่อให้เรารู้ว่าตรงส่วนที่ผิดปกตินั้นมีปัญหาสมองสื่อให้เรารู้ออกมาว่าคุณมีปัญหาตรงนี้นะหาวิธีจัดการซะนั่นคือการบกพร่องของการทำงานร่างกายบางอย่างอาจจะเป็นเพราะอุบัติเหตุหรืออาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมของเรา
ที่ทำให้เกิดมีปัญหากับสัญญาณประสาท คัดจังหวะนิดนึงค ครั รับ บ อันนี้คือรูปอะไร กระดูกคอก ระดูกคอ เป็นฟิล์มเอ็กซเรย์ อ่า ของกระดูกคอ ที่คุณหมอกำลังพูดถึงเมื่อกี้ ครับ อันนี้คือกระดูกคอปกติ ปกติ แล้วถ้ามันไม่ปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้คือตรง อืม ทำไมต้องโค้งทำไมต้องตรง อืม ตรงทำไมไม่ปกติ นั่นสิฮะ นะธรรมชาติของเราถูกออกแบบมาแบบนี้ ถ้ากระดูกสันหลังเราเนี่ยจะมีส่วนโค้งที่คอ โค้งไปด้านหน้า ถ้าเป็นกลางหลังก็จะโค้งไปที่ด้านหลังแบบนี้ ถ้าเป็นส่วนล่างคือตรงเอวเนี่ยก็จะโค้งไปตามด้านหน้าพอๆกับกระดูกคอกับกระดูกสันหลังส่วนล่างทำไมต้องเป็นแบบนี้ ถ้ามองย้อนลึกว่าส่วนโค้งของเราก็เนื่องจากเราเป็นสัตว์หรือมนุษย์ที่เคลื่อนไหวได้ เราต้องหาอาหารหลักๆของเราอาหารของเราคืออยู่บนต้นไม้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้ร่างกายแบบ100 ปีพันปีหมื่นปีเมื่อสมัยโบราณที่เรายังอยู่เป็นมนุษย์ถ้ำหรือหาอาหารจากต้นไม้เป็นหลัก เราเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ร่างกายมาอ่านหนังสือตั้งแต่อนุบาลจนถึงจบมหาวิทยาลัยใช่ไหมไอโครงสร้างเราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปสรีระหลายๆส่วนของร่างกายมนุษย์เราก็เปลี่ยนไปหรือเขาเรียกพัฒนาการของมนุษย์ หรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่การเคลื่อนไหวของร่างกายเราก็เปลี่ยนไปกระดูกเชิงกรานผู้หญิงก็แคบลง ผู้ชายก็แคบลงเพื่อมีการเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น คือเริ่มมายืน2 เท้าแล้วเมื่อก่อนเราอาจจะ4 เท้าเป็นมนุษย์ถ้ำซึ่งหากินตามธรรมชาติ ทีนี้ไอ้ส่วนโค้งที่พัฒนาไปตามธรรมชาติก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คือส่วนคอต้องโค้งไปแบบนี้ หลังแบบนี้เอวแบบนี้วันนี้ถ้ามันตรงลักษณะอย่างนี้คือปัญหาที่เกิดที่เราเอ็กซเรย์ดูว่ากระดูกคอที่ไม่เป็นธรรมชาติคือตรงไปกันแบบนี้นะจะมีโอกาสที่ไปรบกวนกับสัญญาณประสาทได้ง่ายมาก แล้วก็กระดูกหมอนรองกระดูกกับกระดูกหมอนรองกระดูกก็คือใช่ก็จะสึกหรือเสื่อมไปอย่างเร็วจากความผิดปกติของธรรมชาติ ครับ นั่นคื อันนี้ หลักๆ แบบหนึ่งคือกระดูก ครับ ต้นคอมันตรง ตรง ว่า ไป งั้นอันนี้มาอีกอันหนึ่งฮะ อันนี้ยังไงฮะ เริ่มเสื่อม เริ่มเข้ามาติดกันระหว่าง2 ข้อกระดูก อืม ชิดกันมากเนื่องจากหมอนรองกระดูกหายไปแล้ว ครับ นะความชิดกันของข้อกระดูกตรงเนี้ยจะทำให้เกิดปัญหากระโพรงประสาทที่อยู่ด้านหลังของกระดูกตรงนี้ อืม นะจะบีบตัวเข้ามาแล้วก็จะมีปัญหากับเส้นประสาท ซึ่งความพองตัวของเส้นประสาทจะถูกบีบให้รีบลง ทีนี้สัญญาณประสาทที่จ่ายมาจากสมองไปตรงส่วนต่างๆของรากประสาทตรงส่วนเนี้ยจะไปที่แขน หรือหัวไหล่บางส่วนก็จะลดการทำงานลงบางคนก็มีปัญหากับไหล่ติด ครับ ปวดแขนปวดไหล่เรื้อรังปวดคอ อืม การเคลื่อนไหวของคอลำบากเพราะมันติดกันหมดแล้ว แล้วอันนี้ล่ะครับ อัน ต่ นี้ อ ยิ่ มาง แย่ใหญ่เลยหลายข้อกระดูกเป็นลักษณะเดียวกันกับตรงนี้เป็นแค่ 2 ข้อเอง กระดูกคอมันซุดมัน กระดู เสื่ ก อม คอมันซุด ใช่อาจจะเป็นเพราะอุบัติเหตุ หรือว่าพฤติกรรมการใช้ร่างกายที่ไม่ค่อยปกติ ปัญหาของการสึกการเสื่อมเกิดจากข้อกระดูกที่ไม่มีการเคลื่อนตัวได้ดี อืม ก็จะเกิดการผิดรูปแล้วลดการเคลื่อนไหว จะทำให้เกิดการเสื่อมตัวเนื่องจากกระดูกแล้วเนี่ยไม่มีหมอนรองกระดูกขั้นอยู่ระหว่างกลางเนี่ยนะไอ้ตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยจะไม่มีเส้นเลือดหล่อเลี้ยง หมายความว่าจะทรงความเป็นชีวิตอยู่ได้เนี่ยต้องใช้การเคลื่อนตัวของข้อกระดูกเป็นหลัก คือส่วนบนกับส่วนล่างต้องมีการปั๊มสารอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยงหมอนรองกระดูก ถ้าเกิดไม่มีการเคลื่อนไหวของข้อกระดูกที่ดีไอ้หมอนรองกระดูกก็จะตายไป แล้วก็เกิดการเสื่อมเป็นลักษณะนี้คือแฟบแล้วก็หายไปกระดูกก็มาชิดกัน ครับ ครับ เอาละทีนี้เนี่ยเรามาว่ากันที่เรื่องของอาการปวดกันบ้าง ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านหลายท่านเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าหลายท่านมากด้วยแหละ มีปัญหาเรื้อรังเรื่องของอาการปวด เริ่มต้นมาตั้งแต่อันแรกเลยก็คือปวดคอ ครับ ปวดคอ แก้ได้ไหมครับ ครับได้อย่างที่บอกเนื่องจากเส้นประสาทหรือสัญญาณประสาทบกพร่องหรือถูกกระดูกคอไม่มีการเคลื่อนตัวได้ดีใช่ไหม อืม มันก็เลยไปรบกวนกับเส้นประสาทไอ้เส้นประสาทที่ถูกรบกวนก็สื่อย้อนกลับไปถึงสมองว่ามีปัญหามันปวด เพื่อจะให้เรารู้สึกได้ว่ามันไอ้ตรงปัญหาที่เราเป็นคือกระดูกคอเริ่มถูกรบกวนจากสัญญาณประสาทที่ไม่ปกติฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้นะเราก็จะมองไปหาหมอนวดดีกว่าไปหายากินไปเพื่อจะแก้อาการชั่วคราว ปัญหาไม่ได้จบสิ้นแค่ตรงนั้นต้องดูว่าไอ้เส้นประสาทที่กระดูกคอกดทับอยู่เนี่ยมันไปตรงไหนบ้าง ครับ ไอ้ทำงานไม่ปกติมากไปหรือน้อยไปเงี้ยไม่ใช่ปกติที่ควรจะเป็นกับชีวิตของเรา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่หัวใจเต้นถี่ไป หัวใจเต้นช้าไป นี่คือไม่ใช่ปกติ ปกติก็คือปกติคือเต้นสม่ำเสมอตามจังหวะของมันตามธรรมชาติ แต่อย่าเอามาเป็นวัดเป็นเกณฑ์ว่าหัวใจของเราแต่ละคนต้องเต้นเท่ากัน อันนั้นคือ
ไม่ใช่แล้ว ถามโกหก คำถามสุดท้ายคุณผู้ชมฮะเพื่อให้คุณผู้ชมคลายความสงสัย ก่อนที่เราจะตามไปถึงวันพรุ่งนี้ต่อ ครับ ผมถามซ้ำอีกครั้งหนึ่งไคโรแพคติกบำบัดสภาวะอาการปวดในร่างกายได้หรือเปล่า แน่นอน ได้ ได้อยู่แล้ว อะไรต้องดูย้อนนิดหนึ่งนะว่า อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่คงเส้นคงวาแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยมาเป็นเวลา100 ปีเนี่ยมันต้องมีของดีสิ งั้นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาคลายความสงสัยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมว่าเป็นหนูทดลองให้เองเห็นผมบอกผมมีอาการปวดคอเรื้อรัง ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายไปพร้อม ๆ กับการเห็นภาพจริง ๆ เลยฮะอย่างที่บอกผมมีอาการอย่างนี้ ผมก้มผมเนี่ยถ้าผมปวดคอมากผมก้มแล้วผมจะรู้สึกดี ครับ หรือไม่ก็เงยรู้สึกดีผมจะปวดคอแล้วก็ล้าวไปแล้วก็จะต้องนั่งหันอย่างนี้ตลอดเลย อ่ะ หันอย่างนี้มากๆก็ตึงหันอย่างนี้มากๆก็ตึง อย่างนี้บำบัดได้ไหมครับ ได้ พรุ่งนี้เรามาติดตามชมครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมที่มีคำถามหรือมี